ข้าดูเจ้าข้าก็รู้แล้วว่าเจ้าจะทำอะไรอยากจะเรียนไปเพื่ออะไร เจ้าก็เหมือนกับข้าตอนยังเป็นหนุ่มอย่างเจ้าแต่ข้าขอเตือนไว้ก่อนหนทางที่เจ้าเดินนั้นมันไม่ดีหรอกเจ้าต้องใช้อาคมนี้ให้กับคนในครอบครัวของเจ้าที่ได้พบหน้าเจ้าเป็นคนแรกเพื่อสังเวยให้กับเราพูดผี มีชายยากจนคนหนึ่งนามว่าเบี้ยก่อเขาอายุราว40กว่าปีแล้วในปีนั้นเบี้ยก่อได้ลงแรงปลูกข้าวที่ไร่แปลงหนึ่งซึ่งอยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้านนักข้าวของเขากำลังออกรวงสวยงามใกล้จะได้เวลาเก็บเกี่ยวเต็มทีแล้ววันหนึ่งระหว่างที่เบี้ยก่อกำลังเดินกลับจากไร่เขาได้สวนทางกับหวามั่วชายร่ำรวยประจำหมู่บ้านที่กำลังต้อนวัวเดินผ่านมาอ้าวหวามั่วเจ้าจะพาวัวเจ้าไปกินหญ้าที่ไหนหรืออ๋อข้าจะพาวัวข้าไปกินหญ้าที่ดอยนู้นน่ะเจ้าจะกลับแล้วหรือเบี้ยกอข้าจะกลับแล้วเหรอที่ดอยนู้นข้าปลูกข้าวไว้แปลงหนึ่งเจ้าพาวัวไปกินหญ้าแถวนั้นเจ้าก็ช่วยดูวัวให้ดีๆด้วยล่ะกลัวมันจะเผลอไปกินข้าวของข้านะพูดจบต่างคนก็ต่างแยกย้ายกันไปหว่ามั่วต้อนวัวมุ่งหน้าไปกินหญ้าต่อส่วนเบี้ยก่อก็เดินกลับบ้านรุ่งเช้าวันต่อมาเบี้ยก่อเตรียมข้าวของอุปกรณ์ไปดูข้าวที่ไร่เช่นเคยแต่เมื่อไปถึงภาพที่เห็นทำเอาเข่าแทบสุดต้นข้าวที่เคยสวยงามถูกบางอย่างกัดกินและเหยียบย่ำจนหักพังทลายยับเยินไปทั่วไร่เฮ้ยวัวใครมากินข้าวข้าเสียหมดนี่ต้องเป็นวัวของหวามั่วแน่ๆเมื่อวานข้าเห็นมันพาวัวมากินหญ้าแถวนี้นี่เมื่อคิดได้เช่นนั้นเบี้ยก่อก็ตรงดิ่งไปที่เรือนของหวามั่วทันทีเขาเห็นว่าหวามั่วกำลังนั่งเหลาไม้ไผ่อยู่ที่หน้าบ้านโอ้หวามั่วเมื่อวานเจ้าพาวัวไปกินหญ้าที่ดอยนั่นเจ้าดูมันดีหรือเปล่าทำไมไร่ข้าวของข้าถึงโดนวัวกินหมดถูกวัวเหยียบหักหมดไม่เหลือชิ้นดีเลยอ้าวข้าไม่รู้นะคงไม่ใช่วัวของข้ากินหรอกจะไม่ใช่วัวของเจ้าได้อย่างไรก็เมื่อวานข้าเห็นเจ้าพาวัวไปกินหญ้าที่ดอยนั่นคนเดียวอีกทั้งรอยเท้าวัวก็เต็มไปหมดที่ไร่ข้าวข้าจะไม่ใช่เจ้าได้อย่างไรเฮ้อจะเป็นข้าได้อย่างไรคนในหมู่บ้านต่างก็มีวัวกันเยอะแยะเจ้าเห็นแค่รอยเท้าก็หาว่าเป็นวัวข้าเจ้ารีบใส่หัวออกจากบ้านข้าไปเลยนะหัวมั่วเมื่อวานไม่มีใครพาวัวไปแถวนั้นเลยนอกจากเจ้าข้าไปถามมาหมดทุกคนแล้วเจ้าคงดูไม่ดีแล้ววัวเจ้าก็ไปกินต้นข้าวของข้าตอนนี้เสียหายหมดปีนี้ข้าคงจะไม่ได้ข้าวกินเจ้าก็คิดดูว่าจะชดใช้ยังไงให้ข้าเบี้ยกอเจ้าไม่ได้ยินหรือไงข้าบอกแล้วไงว่าไม่ใช่ข้าเจ้ายังจะพูดมากอีกเจ้ากลับไปเลยนะถ้าเจ้ายังไม่กลับอีกข้าจะฆ่าเจ้าให้ตายไอ้คนจนๆอย่างเจ้าน่ะจะมาเรียกร้องอะไรกับข้าอีกหว่ามั่วยกมีดเหลาไม้ไผ่ในมือขึ้นมาทำท่าจะแทงขู่จะฆ่าให้ตายทำให้เบี้ยก่อรู้สึกกลัวจนทำอะไรไม่ถูกเขาเลยจำใจต้องเดินคอตกกลับบ้านไปเบี้ยก่อเก็บความเจ็บแค้นไว้ในใจอยู่หลายวันเขาพยายามไปขอร้องให้ผู้ใหญ่บ้านช่วยพูดคุยให้แต่ก็ไม่มีใครกล้าไปยุ่งกับหวามั่วเลยเพราะหวามั่วเป็นคนใหญ่คนโตและมีอำนาจ
เบี้ยก่อจนหนทางทำอะไรหวามั่วไม่ได้ ในที่สุดเบี้ยก่อก็ตัดสินใจเด็ดขาด เขาเก็บข้าวของออกเดินทางมุ่งหน้าเข้าป่าลึก เพื่อไปตามหาชายชราคนหนึ่ง ที่ชาวบ้านลือกันว่าเก่งเรื่องทำคุณใสใส่คน จนถูกคนที่หมู่บ้านเก่าขับไล่ให้มาอยู่กลางป่าอย่างโดดเดี่ยว เบี้ยก่อเดินฝ่าดงไปจนถึงกระท่อมเก่าๆของชายชรา ท่านตา ท่านตา ท่านอยู่หรือเปล่า เขารอสักพัก ประตูกระท่อมก็เปิดออก ร่างชายชราซีดผอมก็เดินออกมา เจ้าหนุ่ม เจ้ามีอะไร เจ้ามาทำอะไรที่นี่คือว่าข้าอยากจะมาขอร้องให้ท่านช่วยข้าสักหน่อยนะเข้ามาก่อนสิ เบี้ยก่อตามชายชราเข้าไปในกระท่อมที่มืดสลัว เจ้าหนุ่ม เจ้ามาที่นี่เจ้ามีเรื่องอันใด ที่ต้องการให้ข้าช่วยหรือคือว่า ท่านตา ข้าได้ยินว่าท่านเก่งวิชาอาคมมาก ข้าเลยอยากจะมาขอเรียนวิชาอาคมการปล่อยของใส่คนอื่น ข้าจะขอให้ท่านช่วยสอนข้าให้หน่อยเถิด ข้าดูเจ้าข้าก็รู้แล้ว ว่าเจ้าจะทำอะไร อยากจะเรียนไปเพื่ออะไร เจ้าก็เหมือนกับข้าตอนยังเป็นหนุ่มอย่างเจ้า แต่ข้าขอเตือนไว้ก่อน หนทางที่เจ้าเดินนั้นมันไม่ดีหรอก มันจะทำลายคนรักของเจ้า ทำลายชีวิตเจ้า ข้าเคยผ่านมันมาแล้ว ทางที่ดีเจ้าก็ควรปล่อยวางซะ ท่านตา ยังไงข้าก็อยากเรียน ข้าตัดสินใจดีแล้ว ข้าไม่มีอะไรจะเป็นการตอบแทน แต่ข้าขอมอบสิ่งเล็กๆน้อยๆนี้ให้ท่าน โปรดท่านเก็บไว้ ขอร้องช่วยสอนให้ข้าด้วยเถิด เบี้ยก่อยื่นเงินจำนวนหนึ่งให้ชายชรา ด้วยความมุ่งมั่นของเบี้ยก่อ ชายชราจึงจำยอมสอนวิชาอาคมคูณใส่ให้ เบี้ยก่อใช้เวลาศึกษาอยู่นานหลายวัน จนในที่สุดเขาก็เรียนสำเร็จ ชายชราจึงเอ่ยสั่งเสียว่า เจ้าหนุ่ม วันนี้ข้าได้สอนวิชาให้เจ้าหมดแล้ว แต่ว่ามีอยู่เรื่องหนึ่งที่ข้ายังไม่ได้บอกเจ้า เมื่อเจ้าศึกษาสำเร็จวิชาแล้ว เจ้าต้องใช้อาคมนี้ให้กับคนในครอบครัวของเจ้า ที่ได้พบหน้าเจ้าเป็นคนแรก เพื่อสังเวยให้กับเราพูดผี หากเจ้าไม่ทำตามอาคมเหล่านี้ก็จะกลับมาทำร้ายเจ้าเอง เมื่อเบียกอได้ยินเช่นนั้นก็ตกใจหน้าถอดสี แต่เขาก็ถอยไม่ได้แล้ว เบียกอเดินทางกลับมาที่หมู่บ้านด้วยใจที่สับสน เมื่อมาถึงหน้าเรือนของตน เขาก็ลองเสี่ยงดวงดู ป้าเยิงเจ้าอยู่หรือเปล่า ข้ากลับมาแล้ว เปิดประตูให้ข้าหน่อย เขาเรียกชื่อภรรยา หวังลึกๆว่าขอให้เป็นภรรยาที่ออกมาต้อนรับเขา คงไม่ใช่ลูกน้อยของเขา ท่านพ่อ ท่านกลับมาแล้วเหรอ ท่านไปไหนมาเขาคิดถึงท่านพ่อแทบแย่เลยแน่ เบี้ยก่อหันขวับไปมอง ทันใดนั้นก็เห็นลูกสาวตัวน้อยวัย9 ขวบวิ่งออกมาจากข้างเรือน
หน้าตายิ้มแย้มดีใจ นางวิ่งเข้ามากอดขาพ่อไว้แน่น จูบลงที่แก้มของเขาด้วยความรัก ข้าคิดถึงท่านพ่อที่สุดเลย เบียกอสั่นสะท้านไปทั้งตัว เขาเผลอสบตากับนางเข้าแล้ว นางคือคนแรกที่เจอ โอ้ไหมหลีตัวน้อย เจ้าไปไหนมาทำไมไม่อยู่กับแม่ แล้วแม่เจ้าล่ะ ไปไหนแล้ว ท่านแม่ ท่านแม่อยู่ในเรือนทำกับข้าวรอท่านพ่ออยู่ เบี้ยก่อมองลูกสาวด้วยแววตาเศร้าส้อย ในใจต่อสู้กันอย่างหนัก แต่ทว่าปีศาจแห่งความแค้นในใจเขาก็ชนะ คืนนั้นเอง ก่อนจะนอน เบียกอแอบทำพิธี เริ่มใช้วิชาอาคมที่ตนได้เรียนมา ไม่นานหลังจากนั้น เสียงร้องไห้จ๋าของลูกสาวก็ดังลั่นเรือน ท่านพ่อ ท่านแม่ ช่วยหนูด้วย หนูปวดท้องไม่ไหวแล้ว ช่วยด้วย ท่านพ่อช่วยหนูด้วย หนูยังไม่อยากตาย เบียกอได้จะยืนมองดูลูกสาวของตน ค่อยๆขาดใจตายไปต่อหน้าต่อตา ด้วยสายตาที่พยายามข่มความเจ็บปวดให้กลายเป็นความเย็นชา ข้าคิดถึงท่านพ่อที่สุดเลย หลังจากนั้นไม่นาน เมื่อเบียกอรู้ว่าวิชาอาคมของตนนั้นแกร่งกล้าขึ้นแล้ว คืนนั้นเขาจึงไม่รอช้า ตัดสินใจทำของใส่หวามั่วทันที เพียงชั่วครู่หวามั่วที่กำลังนอนหลับสบายอยู่ที่เรือน อาการปวดท้องอย่างรุนแรงดิ้นทุรนทุรายจนเสียชีวิตลง จากนั้นไม่นาน ลูกสาวและลูกชายของหวามั่วก็ปวดท้องขึ้นมากระทันหัน และสิ้นใจตายตามกันไป รุ่งเช้าก็ถึงคิวของภรรยาหวามั่วเสียชีวิตลงในที่สุด เบียกอได้สังหารล้างครัวหวามั่วจนหมดสิ้น การตายยกครัวอย่างปริศนานี้ทำให้ชาวบ้านต่างหวาดกลัวไปทั่วหมู่บ้าน เมื่อครอบครัวของหวามั่วตายจนหมดสิ้น ชีวิตของเบี้ยกอแทนที่จะดีขึ้น กลับเริ่มพังทลายลง สัตว์เลี้ยงของเขาเริ่มล้มตาย พืชผักในไร่ก็แห้งเหี่ยวตายหมดไม่มีผลผลิต
ทำให้ชีวิตของเบี้ยก่อขัดสนยากจนลงเรื่อยๆมิหนำซ้ำร่างกายของเขาก็เริ่มปวดเมื่อยโดยไม่ทราบสาเหตุ เขาจึงหันไปพึ่งพาฝิ่นมาสู่เพื่อบรรเทาอาการปวดนานวันเข้าเบียก่อก็ติดฝิ่นงอมแงมไม่เป็นอันทำงานทำการวันๆเอาแต่นอนสูบฝิ่นไม่ยอมไปช่วยภรรยาทำไร่ทำสวนจนภรรยาเหลืออด เบี้ยก่อคนอย่างเจ้านี่มันไม่มีดีอะไรเลยวันๆเอาแต่สูบฝิ่นงานการก็ไม่ทำหากเป็นเช่นนี้ต่อไปข้าจะไม่อยู่กับเจ้าแล้วนะข้าจะกลับไปอยู่กับพ่อแม่ข้า โอ้ย เจ้าไม่รู้หรือว่าร่างกายของข้ามันเจ็บปวด ข้าเลยต้องสูบฝิ่น เจ้าอย่ามาพูดมาก เจ้ามันก็ไม่มีอะไรดีเหมือนกัน ถ้าเจ้าไม่อยากอยู่กับข้า ข้าก็ไม่อยากอยู่กับเจ้าเช่นกัน จะไปไหนก็ไปซะ ภรรยาของเบี้ยก่อทนไม่ไหวจึงเก็บข้าวของหนีกลับไปอยู่เรือนพ่อแม่และขอหย่าขาดกับเขาทำให้เบี้ยก่อต้องอาศัยอยู่ตัวคนเดียวตามลำพังแรกๆเบี้ยก่อก็เที่ยวเดินไปขอข้าวชาวบ้านกินขอฝิ่นชาวบ้านสูบชาวบ้านสงสารก็แบ่งให้แต่พอนานวันเข้าชาวบ้านต่างเห็นว่าเบี้ยก่อนั้นขี้เกียจสนหลังยาวเอาแต่ขอไม่รู้จักทำมาหากินจึงไม่มีใครยอมให้ของอีกจนกระทั่งวันหนึ่งเบี้ยก่อไม่มีฝิ่นสูบและจะลงแดงอยากยาเต็มที่เขาเลยตัดสินใจทำบางอย่างคืนนั้นเบี้ยก่อได้ทำพิธีปล่อยคูณใสใส่ชายคนหนึ่งในหมู่บ้านท้องข้าโอ้ยท้องข้ามันเจ็บเหลือเกินช่วยข้าด้วย ช่วยข้าด้วย ญาติพี่น้องต่างพากันเข้ามาดูอาการแต่ก็ไม่มีใครช่วยอะไรได้เพราะอาการปวดนี้หรือผิดปกติไม่ใช่การปวดท้องธรรมดาในช่วงเวลานั้นเองเบี้ยก่อก็ทำทีเดินผ่านมาหน้าเรือนของชายคนนั้นพอดีพวกเจ้ามาทำอะไรกันหรือมีอะไรเกิดขึ้นว่าแต่พวกเจ้าพอจะมีฝิ่นสักหน่อยให้ข้าสูบบ้างหรือเปล่าล่ะ โอ้คือพวกข้าไม่มีฝิ่นหรอกเบี้ยก่อพอดีว่าสามีข้าปวดท้องน่ะเจ็บปวดดิ้นทุรนทุรายคนมาช่วยยังไงก็ไม่หายเลยโอ้ไม่มีก็ไม่เป็นไรงั้นให้ข้าเข้าไปดูอาการหน่อยสิว่าเป็นยังไงเพื่อข้าจะช่วยได้บ้างชาวบ้านต่างมองหน้ากันด้วยความลังเลไม่คิดว่าคนอย่างเบี้ยก่อจะช่วยอะไรได้แต่เมื่อหมดหนทางจึงยอมปล่อยให้เบี้ยก่อลองดูเมื่อเบี้ยก่อเข้าไปถึงข้างตัวคนป่วยเขาก็ท่องคาถาพึมพำเบาๆเพียงไม่กี่อึดใจต่อมาชายคนนั้นก็หายปวดท้องเป็นปลิดทิ้งทุกคนต่างตกตะลึงในความสามารถของเบี้ยก่อนางสีผู้เป็นภรรยาดีใจมากจึงรีบไปหยิบฝิ่นมามอบให้เบี้ยก่อเป็นการตอบแทนเบี้ยก่อยิ้มอย่างพอใจรับฝิ่นก้อนนั้นกลับมาสูบต่อที่เรือนอย่างสบายใจเขาสูบฝิ่นไปเรื่อยๆจนกระทั่งฝิ่นหมดเขาก็เริ่มทำเช่นเดิมอีกเบี้ยก่อทำเช่นนี้อยู่หลายครั้งจนกระทั่งครั้งหนึ่งเบี้ยก่อได้ปล่อยของใส่หวังเตอร์ชายผู้ร่ำรวยในหมู่บ้านหวังเตอร์ปวดท้องดิ้นทุรนทุรายอย่างหนักลูกชายทั้งสองของหวังเตอร์เห็นอาการพ่อก็รู้ทันทีว่าต้องเป็นฝีมือของเบี้ยก่อแน่แน่ลูกชายทั้งสองของหวังเตอร์รีบคว้าปืนยาวบุกไปที่เรือนของเบี้ยต่อทันทีด้วยความโกรธจัดเบี้ยก่อเจ้าอยู่หรือเปล่าเปิดประตูเดี๋ยวนี้ข้ามีเรื่องจะคุยด้วยเบี้ยก่อได้ยินเสียงเรียกก็ดีใจนึกว่าชาวบ้านจะมาเชิญไปรักษาแลกฝิ่นอีกเขารีบลุกขึ้นมาเปิดประตูทันทีที่บานประตูเปิดออกปากกระบอกปืนเย็นเฉียบก็ถูกกระแทกเข้าที่กลางหน้าผากของเขาเจ้าใช่ไหมที่ทำของใส่พ่อของพวกข้า
เจ้ารีบไปเอาออกเดี๋ยวนี้นะ ไม่งั้นสมองเจ้าเละเป็นโจ๊กแน่ไม่ใช่นะข้าไม่รู้อะไรเลยข้าก็อยู่เฉยๆในเรือนข้าจะมากล่าวหาข้านะแต่ไม่ใช่เจ้าได้อย่างไรในเมื่อทุกครั้งที่ชาวบ้านป่วยแบบนี้ก็ไม่มีใครรักษานอกจากเจ้าเป็นคนทำของใส่และค่อยทำแก้เพื่อหวังสิ่งตอบแทนถ้าเจ้ายังไม่อยากตายก็รีบไปช่วยพ่อข้าเดี๋ยวนี้ เบียกอทำอะไรไม่ได้ เพราะปืนจ่ออยู่ที่หน้าผากจึงจำใจต้องเดินคอตกตามไปที่เรือนของหวังเตอร์และถอนของออกให้ ไม่นานหวังเตอร์ก็หายดีเป็นปกติ นั่นไงเจ้าใช่ไหมที่ทำของใส่ชาวบ้านพักหลังๆมานี้ชาวบ้านต่างก็เจ็บท้องลักษณะเดียวกันอยู่บ่อยครั้งมีแต่เจ้าที่รักษาได้เจ้าเป็นคนทำใช่ไหมไม่นะไม่ใช่ข้าไม่ได้เป็นคนทำข้าแค่พอรู้วิชาแล้วอยากจะช่วยทุกๆคนเจ้าอย่ามาแก้ตัวข้าดูออกหมดแล้วไม่ใช่ข้าจริงๆข้าก็อยู่บ้านของข้าดีๆข้าไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นปล่อยข้าไปเถิดลูกชายหวังเตอร์มองเบี้ยก่อด้วยความโกรธแค้นแต่เมื่อเห็นว่าพ่อหายดีแล้วและยังไม่มีหลักฐานแน่ชัดเขาจึงยอมลดปืนลงครั้งนี้ข้าจะปล่อยเจ้าไปแต่ถ้าในหมู่บ้านยังมีคนปวดท้องลักษณะแบบนี้โดยไม่ทราบสาเหตุอีกข้าไม่ปล่อยเจ้าไว้แน่เบียกอรีบวิ่งหนีกลับบ้านด้วยความหวาดกลัวเขารู้ดีว่าเขาไม่สามารถใช้วิธีเดิมหากินและอาศัยอยู่ในหมู่บ้านนี้ได้อีกต่อไปแล้วคืนนั้นเองเบียกอจึงรีบเก็บข้าวของและหนีออกจากเรือนย้ายหนีไปอยู่ที่อื่นแสนไกลเบียกอร่อนเร่พเนจรมาหลายวันจนมาถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่งเขาจึงไปขอชาวบ้านอาศัยอยู่ช่วงแรกก็ทำตัวปกติสงบเสงี่ยมไม่มีอะไรเกิดขึ้นจนกระทั่งหลายเดือนผ่านไปนิสัยเดิมของเบียกอก็กลับมาคืนหนึ่งเบียกอได้ทำของใส่ลูกชายของจงหลือชาวบ้านยากจนที่อาศัยอยู่ท้ายหมู่บ้านญาติพี่น้องต่างพากันมาดูอาการด้วยความเป็นห่วงไอ้ยาอาการปวดท้องแบบเนี้ยมีแต่เบี้ยกอเท่านั้นที่รักษาได้จงหรือเจ้ารีบไปตามเบี้ยกอมาช่วยลูกเจ้าเร็วเข้าโธ่พี่ชายข้านั้นยากจนไม่มีฟินไม่มีข้าวจะไปให้เบี้ยกอมันก็ไม่ยอมมาช่วยข้าฟรีๆหรอกถึงข้าไปตามถ้าไม่มีของให้เดี๋ยวลูกข้าก็คงปวดจนตายตอนนี้ข้าจนหนทางแล้วไม่รู้จะทำเช่นไรดีจงหรือได้แต่นั่งกุมขมับมองดูลูกชายดิ้นทรมานด้วยความเศร้าหมองมีใครอยู่หรือเปล่าข้าเป็นนักพเนจรเดินทางมาถึงที่นี่ข้าขอพักที่เรือนของท่านสักคืนได้หรือไม่จงหรือได้ยินจึงลุกเดินไปเปิดประตูพบชายหนุ่มแปลกหน้ายืนอยู่ได้สิเจ้าหนุ่มเจ้านามว่าอะไรหรือมาจากที่ใดกันแต่ว่าในเรือนข้าตอนนี้มีคนป่วยหนักอยู่เกรงว่าท่านจะไม่อยากนอนที่นี่นะสิ ข้านามว่าสียีข้าเดินทางมาจากแดนไกลแสนไกลว่าแต่ในเรือนท่านมีคนไม่สบายหรือข้าขอดูอาการหน่อยเถิดได้สิเชิญเลย จงหรือพาสีหยีเข้าไปดูลูกชายที่นอนติดตัวไปมาหน้าซีดเผือดราวคนใกล้ตายสีหยีมองปราดเดียวก็รู้ทันทีว่าเกิดอะไรขึ้นข้าดูแล้วนี่เหมือนจะไม่ใช่ปวดท้องธรรมดาเหมือนโดนคุณไสบางอย่างเล่นงานเข้าสีหยีถ้าหากเจ้ารู้เช่นนี้แล้วขอท่านโปรดเมตตาช่วยลูกข้าหน่อยเถิด
สีหยีพยักหน้า เขาเอื้อมมือไปวางทาบที่ท้องของลูกชายจงหลือหลับตาลง เมื่อแบมือออก ปรากฏก้อนหินสีแดงก่ำ3 ก้อน อยู่ในอุ้งมือของสีหยี นี่ต้องมีคนประสงค์ร้ายต่อลูกท่านแล้วแน่ๆ ลูกท่านเคยมีศัตรูที่ไหนหรือเปล่า ลูกข้าไม่เคยมีศัตรูที่ไหนเลย ข้ากับลูกยากจนนัก วันๆเอาแต่ทำไร่ ขอเจ้าช่วยพวกเราด้วยเถิดสีหยี ตอนนี้ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแล้ว ข้าได้นำสิ่งนี้ออกมาเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้เดี๋ยวข้าจะล่อคนร้ายที่ทำของใส่ลูกของท่านมาที่นี่เอง พูดจบ สีหยีก็นำก้อนหินอาคมทั้ง3 ก้อนนั้น โยนหินใส่ลงไปในกองไฟที่กำลังลุกโชนร้อนระอุ เดี๋ยวคนผู้นั้นจะมาที่นี่เอง มันจะร้อนรนจนทนไม่ไหว ต้องรีบมาขุดเอาก้อนหินนี่ออก คนนั้นแหละ คือคนที่ทำของใส่ลูกของท่าน เหล่าชาวบ้านและสีหยีต่างพากันนั่งรออยู่ในเรือนเงียบๆสักพักใหญ่ จู่ๆก็เห็นเบี้ยก่อวิ่งกระหึกกระหอบมาที่เรือนของจงหลือ ใบหน้าแดงก่ำเหงื่อท่วมตัวท่าทางร้อนรน เบี้ยกอ เจ้ามาที่นี่มีธุระอะไร คือข้าเดินผ่านมาแล้วยาสูบข้าดับ ข้าเลยจะมาขอไฟจุดยาสูบหน่อยนะ พูดยังไม่ทันจบประโยคดี เบี้ยก่อก็พุ่งตัวเข้าไปนั่งข้างกองไฟ แล้วใช้มือคุยเขี่ยหาอะไรบางอย่าง ในกองฟืนร้อนๆอย่างไม่กลัวพองเหล่าชาวบ้านเห็นดังนั้นก็รู้ทันที รีบกรูกันเข้าไปช่วยกันจับตัวเบี้ยก่อกดลงกับพื้น เอ้ย พวกเจ้าทำอะไร จับข้าทำไมปล่อยข้านะ เจ้าใช่ไหม ที่ทำของใส่ลูกข้า และทำใส่ชาวบ้านหมู่บ้านนี้ ไม่ใช่ ข้าไม่ได้ทำ เจ้ามีหลักฐานอะไรมากล่าวหาข้า ถ้าไม่ใช่เจ้า แล้วเจ้ามาทำอะไรที่กองไฟนั่น ข้ารู้หมดแล้ว ทุกคนต่างโกรธแค้นจนตัวสั่น เพราะเกือบทุกคนเคยตกเป็นเหยื่อ ต้องเสียข้าวเสียฟินให้เบี้ยก่อหลอกต้มตุ๋นมานาน สีหยี เจ้าอยู่ในเรือนข้าก่อน เดี๋ยวข้าให้ภรรยาจัดที่นอนให้ ข้ากับชาวบ้านจะไปสะสางกับไอ้เบี้ยกอนี่ก่อน ช้าก่อน พวกเจ้าไม่จำเป็นต้องฆ่าคนผู้นี้หรอก เดี๋ยวมีเลือดตกยางออก พวกท่านจะมือสกระปรกเปล่าๆ พวกเจ้าแค่ไปเอาผ้าถุงที่เปื้อนเลือดประจำเดือนของหญิงสาวบริสุทธิ์มาคลุมไว้บนหัวของคนผู้นี้ เพียงเท่านี้ คนผู้นี้ก็จะเสื่อมมนต์ขลัง ไร้วิชาอาคมทุกอย่างแล้ว ชาวบ้านได้ยินดังนั้นจึงทำตามวิธีของสีหยี เบี้ยก่อถูกทำลายวิชาอาคมจนหมดสิ้น กลายเป็นเพียงชายธรรมดาที่ไม่มีพิษสงอีกต่อไป